เลิฟวิกเตอร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนโรงเรียนมัธยมครีกูดในการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองการเผชิญกับความท้าทายที่บ้านรวมถึงการปรับตัวเข้ากับเมืองใหม่สวัสดีค่ะวันนี้ช่องเอวาเลสมีซีรีส์จาก Disney Plus เรื่อง Love Victor มาสรุปผ่านตัวละครหลักเลกและลูซี่ให้ชมกันค่ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหรือสนับสนุนช่องเอวาเลสผ่าน Buy Me a Coffee ได้ขอบคุณทุกแก้วกาแฟมากมายด้วยนะคะในงานแต่งงานครั้งที่2ของพ่อมีอาเพื่อนสนิทของเลกลูซี่เพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันทำงานพิเศษเป็นบริกรในงานลูซี่เดินนำถาดเครื่องดื่มมาตรงหน้าเพื่อบริการเลกชมลูซี่เธอใส่หูกระต่ายแล้วดูดีมากนะเลกมีแผลใจจากความสัมพันธ์แบบรอยช้ำยังไม่จางลูซี่จึงเทเครื่องดื่มใส่แก้วให้เลกเพิ่มพร้อมกับบอกว่าถ้าหัวหน้าถามเธออายุ34นะเธอทั้งสองยิ้มพยักหน้าเป็นการรู้กันเลกกำลังเดินออกจากงานเลี้ยงเพียงลำพังลูซี่อยู่ตรงนั้นพอดีขณะกำลังขนอุปกรณ์งานจัดเลี้ยงที่ไม่ต้องใช้แล้วขึ้นรถตู้ลูซี่จึงกล่าวทักอีกครั้งและถามเกี่ยวกับแฟนเก่าเลกว่าไม่ดีเลยลูซี่ว่าเสียใจด้วยนะไม่รู้ช่วยได้ไหมแต่เธอไม่เข้ากับเขาอยู่แล้วเธอเหมาะกับคนที่ต่างออกไปทั้งสองมองตากันก่อนที่ลูซี่จะเดินไปหยิบแชมเปญขวดที่เหลือในกล่องแล้วพูดชวนเลกอยากไปเที่ยวกันหน่อยไหมแลกยิ้มดูใจฟูขึ้นมาอีกครั้งสระว่ายน้ำของบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งแลกและลูซี่ปล่อยเท้าเปล่าเปลือยเกลี่ยน้ำขอบสระเลกว่าฉันคิดไปเองหรือเพราะแชมเปญขโมยรถดีขึ้น$400หรือ13,000 บาทต่อขวดควรต้องรสชาติดีอยู่แล้วทั้งคู่ทำตาโตใส่กันหลังจากฟังราคาของสิ่งที่ดื่มเข้าไปเลกมองโทรศัพท์ลูซี่ถามถึงฟิลิกซ์แฟนเก่าเลกว่าเราจบกันแล้วลูซี่เสียใจด้วยและได้มีโอกาสถามกลับไปบ้างเธอเศร้าไหมตอนเลิกกับแอนดรูลูซี่ว่าเสียดายเสื้อฮู้ดที่ทิ้งไว้บ้านเขาแต่การคบกับเขาทำให้ฉันคิดเรื่องบางอย่างออกและถามว่าเรื่องอะไรลูซี่ไม่ทันตอบคำถามเสียงประตูบ้านหลังใหญ่ดังมาถึงริมสระที่พวกเธอนั่งอยู่ลูซี่บอกเราต้องรีบไปกันแล้วเลกงงว่าจะตื่นกลัวทำไมบ้านเธอลูซี่เฉลยว่าเห็นติดป้ายว่าขายทำให้คิดไม่ถึงว่าเจ้าของจะกลับมาทั้งคู่รีบเก็บเสื้อคลุมหรือมือถือที่วางไว้ใกล้ตัวเพื่อหลบหนีเจ้าของบ้านตัวจริงออกไปอย่างตื่นเต้นทั้งสองหลบมาที่บ้านของเลกในห้องนอนลูซี่มองชุดตัวเองแล้วขอยืมเสื้อเลกเพื่อเปลี่ยนระหว่างลูซี่หันหลังถอดเสื้อเปลี่ยนเลกหันมาเห็นแล้วหยุดมองด้วยความรู้สึกพิเศษพักหนึ่งก่อนจะดึงสติตัวเองกลับมาลูซี่ว่าตนทำงานพิเศษหลายอย่างเพื่อเก็บเงินหาทางไปจากเมืองครีกูดเมื่อเปลี่ยนเสื้อเสร็จลูซี่เดินตามมานั่งบนเตียงข้างเลกที่นั่งอยู่ก่อนแล้วลูซี่ว่าตนรอเวลาที่จะเริ่มชีวิตจริงสักทีเพราะเลกเป็นสาวป๊อปน่ารักชีวิตมัธยมของเธอมักจะยอดเยี่ยมเลกยิ้มชมกลับว่าเธอสวยกว่าฉันเยอะสวยแบบคริสเตนสจ๊วตในแวมไพร์ทไวไลท์แต่ยิ้มเป็นลูซี่ชมกลับเธอเพอร์เฟกต์ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเลกถ่อมตัวฉันไม่ได้เพอร์เฟกต์ทุกอย่างหรอกลูซี่ยิ้มก่อนจะตอบกลับไปว่าเธอเพอร์เฟกต์สำหรับฉันนะคราวนี้ไม่มีคำพูดใดทั้งสองมองตากันเลกเกิดประหม่าชิงอ้างมีเสียงโทรศัพท์ลูซี่รู้สึกว่าตนอาจทำอะไรผิดจึงขอตัวกลับก่อนอ้างว่าเริ่มดึกแล้วเช้าที่บ้านเลกลูซี่นำเสื้อมาคืนเลกว่าไม่ได้เจอกันนานเลยทั้งสองยืนมองหน้ากันโดยไม่มีบทสนทนาใดสักครู่หนึ่งเลกพูดขึ้นมาก่อนว่าเมื่อคืนฉันสนุกมากโทษทีที่ทำให้หมดอารมณ์ตอนท้ายลูซี่ว่าเราไม่ต้องพูดกันเรื่องนั้นก็ได้เลกยืนยันว่าตนอยากพูดถึงฉันคงกลัวนะไม่ใช่เพราะฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่เป็นเพราะฉันอยากทำเอาลูซี่ประหลาดใจไปต่อไม่เป็นได้แต่พูดว่าโอ้เลกยืนยิ้มหวานตรงหน้าบอกว่าใช่แล้วลูซี่ยิ้มพูดว่างั้น
แล้วไงต่อดี คราวนี้เล็กเป็นฝ่ายเข้าหาลูซี่ก่อนที่โรงเรียนมีอาชวนทุกคนไปงานปาร์ตี้ฟีลิกซ์แฟนเก่าขอคุยกับเล็กเป็นการส่วนตัวแต่เล็กคิดว่าไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วเขาเลยเปิดตัวว่าเขาคบปีล่าในกลุ่มเดียวกันอยู่เล็กยินดีด้วยและตนก็คบกับใครอยู่เหมือนกันฟีลิกซ์ว่าหนุ่มโชคดีคนนั้นเป็นใครมีอาและแอนดรูแฟนของมีอาต่างอมยิ้มกั้นขำกับการใช้สรรพนามของเขาลูซี่ยืนข้างเล็กก็อมยิ้มเล็กๆเหมือนกันเล็กจึงพูดว่าลูซี่นะฉันคบกับลูซี่อยู่พร้อมกับหันไปยิ้มหวานให้ลูซี่ที่ยิ้มขำๆเขินๆกลับมาเล็กคล้องแขนลูซี่หันมาโบกมือให้ฟีลิกซ์พร้อมกับพูดว่าเซอร์ไพรส์ฟีลิกซ์เซอร์ไพรส์จึงตอบกลับว่านั่นเยี่ยมเลยเขาพูดติดขัดอยู่สักพักมีอาช่วยตัดบทคอนเฟิร์มนัดวันศุกร์และทุกคนแยกย้ายกันเข้าห้องเรียนในงานปาร์ตี้ของมีอาระหว่างลูซี่ต่อแถวรอเข้าห้องน้ำปีล่าเดินมาต่อแถวด้วยทักทายกันลูซี่และปีล่าพูดคุยกันว่าแฟนของตนต่างแอบชำเลืองมองแฟนเก่าเหมือนมีอะไรค้างคาใจแม้จะรู้ว่าเขาและเธอชอบตนเองจริงๆลูซี่และปีล่าจึงตกลงกันว่าจะให้เล็กและฟีลิกซ์ไปหาที่คุยเคลียร์ใจกันก่อนเขาและเธอพยายามปฏิเสธว่าไม่มีอะไรสุดท้ายเหมือนแนะนำกึ่งบังคับจากคำพูดของลูซี่และปีล่าเล็กกับฟีลิกซ์จึงยอมไปหาที่คุยเคลียร์กัน2 คนแต่เมื่อลูซี่และปีล่าเห็นทั้งเขาและเธอเดินขึ้นไปชั้นบนลูซี่หันมาถามปีล่าว่าเธอคิดว่าเราทำเรื่องที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมปีล่าตอบพูดตรงฉันมั่นใจกว่านี้เมื่อ2 นาทีก่อนไม่คิดว่าพวกนั้นจะขึ้นไปข้างบนเล็กและฟีลิกซ์ได้มีเวลาพูดคุยเคลียร์ใจบอกเลิกกันด้วยมิตรภาพปีล่าและลูซี่นั่งกังวลกับการตัดสินใจของตัวเองอยู่ที่โซฟาชั้นล่างปีล่าว่าเราคิดอะไรอยู่ถึงส่งแฟนเก่าขึ้นห้องนอนไปคุยเรื่องส่วนตัวลูซี่ประชดตัวเองเราน่าจะเป็นคนที่งี่เง่าที่สุดในประวัติศาสตร์มัธยมปลายปีล่ายังมีอารมณ์ขันว่าไม่หรอกตอนหัวค่ำมีเด็กสูตรผงเกลือโคเชอร์ด้วยพูดจบเล็กและฟีลิกซ์เดินมาหาพวกเธอเล็กบอกขอบใจนะที่ให้เราได้คุยกันฟีลิกซ์ว่าเราต้องการมันจริงๆลูซี่ยินดีเรารู้ปีล่าเสริมพวกเธอโชคดีที่มีเรา4 คนดูผ่อนคลายมากขึ้นเล็กยื่นมือให้ลูซี่จูงมือกันเดินออกไปก่อนจากลูซี่หันมากระพริบตาให้ปีล่าเหมือนเป็นการบอกว่าพวกเราทำถูกแล้วล่ะปีล่ายิ้มพยักหน้าตอบบ้านของเล็กเธอดีใจที่ได้รับข้อความตอบกลับจากลูซี่ว่าจะมางานคืนของสาวๆด้วยมีอาว่าไม่รู้เธอชวนลูซี่ด้วยแต่แฟนของเธอก็เป็นผู้หญิงนี่เนอะเล็กว่าฉันรู้เจ๋งใช่ไหมล่ะระหว่างพักคาบเรียนเล็กลูซี่มีอาและแอนดรูนั่งอยู่โต๊ะไม้นั่งเล่นนอกอาคารเรียนมีอาพูดถึงแผนคืนของสาวๆเล็กว่าเมื่อแม่ไม่อยู่คืนนี้ตนกับลูซี่จึงตกลงว่าจะมีคืนของสาวๆในรูปแบบส่วนตัวร่วมกันและไม่ไปงานด้วยแอนดรูแฟนของมีอาซึ่งเป็นผู้ชายคนเดียวตรงนี้ทำหน้าตาคิดลึกพูดว่าเดี๋ยวนะนั่นหมายความว่าลูซี่รู้ทันรีบพูดตัดจินตนาการของเขาทันทีอะไรก็ตามที่นายกำลังจะพูดอย่าพูดออกมาแอนดรูเห็นด้วยเล็กขอโทษมีอาที่ทำให้ผิดแผนแต่มีอาเข้าใจบอกว่าตนอยู่กับแอนดรูแล้วกันลูซี่ขอตัวเพราะมีสอบย่อยภาษาอังกฤษเธอจุ๊บลาเล็กก่อนจะปลีกตัวไปทำให้มีอามีโอกาสคุยกับเพื่อนสนิทว่านี่ครั้งแรกของเธอใช่ไหมเล็กยิ้มเขินยินดีสำหรับคืนนี้มีอาว่าเธอโอเคไหมอยากคุยเรื่องนี้ไหมเล็กยอมรับว่ามีคำถามเยอะเลยแต่ตนคุยกับลูซี่แฟนสาวแล้วไม่มีปัญหาเลยมีอายินดีก่อนที่เล็กจะหันไปมองหน้าแอนดรูที่กำลังนั่งอมยิ้มอยู่คนเดียว
เธอเลยบอกเขาว่าหยุดจินตนาการได้แล้วค่ำคืนสำหรับครั้งแรกของเล็กก็มาถึงบนเตียงนอนลูซี่และเล็กจูบกันเร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆเล็กเกิดความไม่มั่นใจในเรือนร่างของตนขอห่มผ้าหลังจากห่มผ้าแล้วเมื่อเห็นลูซี่เริ่มโยนทีละชิ้นส่วนของเสื้อผ้าเธอและตัวเองออกเล็กตัดสินใจอ้างกับลูซี่ขอตัวไปห้องน้ำจะได้ไม่ต้องลุกมาทีหลังให้เสียอารมณ์ภาพดูขำๆเขินๆชวนให้สงสัยอยู่เหมือนกันเมื่อเล็กหอบหมอนทั้งใบปิดบังเรือนร่างตัวเองเดินถอยหลังเพื่อไปเปิดประตูห้องนอนลูซี่มองด้วยความสงสัยนิดนึงแต่ก็นอนรอเล็กอยู่บนเตียงเล็กโทรหามีอาเพื่อนรักมีอารับสายเพื่อนสนิทเล็กน้ำเสียงตื่นเต้นและรู้สึกผิดกลัวว่ามันเกิดขึ้นแล้วและฉันทำมันพังมีอาให้ค่อยๆพูดเล็กเล่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วเราเริ่มถอดเสื้อผ้าแล้วฉันเกิดกลัวถ้าฉันมีเซ็กกับลูซี่ได้แย่มากและทำทุกอย่างพังละมีอาแนะนำฉันไม่รู้เรื่องเซ็กแบบนั้นแต่เธอเป็นผู้หญิงและเธอรู้ว่าเธอชอบอะไรถูกไหมเล็กยอมรับมีอาพูดต่อเริ่มแบบนั้นแล้วลองกับลูซี่ดูถ้าไม่ได้ผลก็เปลี่ยนเล็กว่าขอบคุณที่ฉันมีเธอเช้าวันถัดมาลูซี่และเล็กนอนกอดหอมกันบนเตียงมีอาทักอรุณสวัสดิ์ยกกล่องอาหารเช้าบังตาก่อนเปิดประตูเข้าห้องนอนเล็กในอ้อมกอดของลูซี่บอกเพื่อนว่าเธอปิดตาทำไมเข้ามาสิยายคนประหลาดนี่มีอาว่าทุกคนรู้ขอบเขตไม่เหมือนเธอยะลูซี่และเล็กลุกขึ้นนั่งบนเตียงมีอานั่งร่วมด้วยฉันเดาว่าเมื่อคืนนี้ทุกอย่างไปได้ดีลูซี่เฉลยฉันควรขอบคุณเธอฉันได้ยินว่าเธอกับเล็กเคยลองจูบกันตอนม.1มีอาหันไปถลึงตาใส่เพื่อนเล็กบอกไหนว่าห้ามบอกใครจนตายไงเล็กว่าเปล่านะเราสัญญากันว่าห้ามบอกหนุ่มมีอายอมรับพูดว่าแต่รู้กันแค่เรา3 คนนะลูซี่ทำท่ารูดซิปที่ริมฝีปากเป็นการยอมรับคำสัญญาระหว่างพวกเธอทั้ง3 คนก่อนจะแบ่งปันอาหารเช้าราวกับการเฉลิมฉลองร่วมกันระหว่าง3 สาว2 ความสัมพันธ์เพื่อนและคนรักเล็กไม่แน่ใจว่าแม่ของตนจะยอมรับได้ไหมที่เธอคบกับลูซี่แต่สุดท้ายเมื่อเธอบอกแม่ตรงเธอกลับได้เซอร์ไพรส์เพราะแม่โอเคมากเลยมานั่งนอกอาคารเรียนเล็กว่าเพิ่งทำแบบฝึกหัด SAT อีกรอบผลไม่ค่อยสวยลูซี่ว่าแต่เธอสวยนะเล็กยิ้มแล้วพูดว่าน่ารักจังแต่เธอไม่ช่วยอะไรเลยเย็นนั้นมีอาเล็กลูซี่และแอนดรูรวมกันไปที่บ้านมีอาเพราะเรื่องการคลอดน้องใหม่ของมีอาเล็กรู้สึกถึงอาการเรื่องเรียนของลูซี่ว่าฉันบอกไว้ก่อนแล้วว่าจะออกไปจากเมืองนี้นั่นคือวันปาร์ตี้ที่ฉันเป็นบริกรฉันว่าจะเก็บเงินหาทางไปจากเมืองคริกูดทั้งสองนั่งข้างกันก่อนลูซี่จะเล่าต่อฉันมีหน่วยกิตพอแค่เรียนจบฤดูใบไม้ผลิแล้วจะย้ายไปพอร์ตแลนด์เล็กตัดพ้อเธอไม่คิดจะปรึกษาฉันบ้างหรือไงลูซี่อธิบายฉันบอกเธอตั้งแต่วันแรกที่ได้คุยกันแค่ฉันไม่ย้ำบ้านเล็กเธอพยายามทำตัวปกติไม่ให้เสียใจกับเรื่องที่ลูซี่จะย้ายไปไกลจากเธอโดยการทำอาหารสูตรพิเศษเมื่อลูซี่มาถึงเธอว่าฉันคิดว่าชวนมาคุยเรื่องพอร์ตแลนด์เล็กทำชิวพูดว่าเรื่องที่เธอจะย้ายไปเป็นปัญหาของเราในอนาคตฉันแค่อยากอยู่กับปัจจุบันลิ้มรสทุกช่วงเวลาที่เรามีนะลูซี่ไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็เห็นด้วยและเมื่อลูซี่แสดงความรักสัมผัสหวานผ่านกายเล็กเธอมีปฏิกิริยาที่ไม่ปกติลูซี่ว่าเราควรคุยกันเล็กยังโกหกตัวเองฉันอยากให้ไม่ซีเรียสลูซี่มองหน้าเล็กเหมือนรู้ใจรอให้เธอพูดออกมาเองแล้วกันสุดท้ายเล็กทนความคิดเรื่องการจากลาต่อไปไม่ไหวฉันแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องไปด้วยลูซี่ยอมเล่าฉันเศร้ามานานแล้วตั้งแต่9 ขวบเล็กทวนตอนที่แม่เธอตายนะเหรอลูซี่น้ำตากลอพยักหน้าแม่เลี้ยงฉันทนฉันไม่ได้
ส่วนพ่อหดหู่ทุกครั้งที่เห็นฉันเพราะฉันเหมือนแม่มากเขาเลยเลือกที่จะไม่มองหน้าฉันอยากไปเริ่มต้นใหม่เล็กได้ฟังแล้วเศร้าแทนฉันเข้าใจแล้วฉันแค่ตกหลุมรักเธอมากไปกว่านี้ไม่ได้จนกว่าเธอจะจากไปลูซี่สงสัยเธอหมายความว่าไงเธออยากเลิกหรือเล็กรีบปฏิเสธไม่เลยเล็กกล้ำกลืนความรู้สึกก่อนจะเปล่งเสียงออกมาว่าแต่ฉันว่าเราต้องเลิกกันลูซี่ได้แค่ฟังและยอมรับการตัดสินใจนั้นเล็กชวนลูซี่มาสถานที่แห่งหนึ่งขอบใจที่ยอมมาด้วยนะลูซี่ยินดีถามว่าที่นี่คือที่ไหนเล็กว่าทิดาแทของแม่ฉันคอนโดในภาษาฝรั่งเศสนะแม่พักที่นี่เป็นครั้งคราวฉันบอกแม่เรื่องสถานการณ์ของเราและถามแม่ว่าให้เธอย้ายมาอยู่นี่หลังเรียนจบได้ไหมมันใกล้กว่าพอร์ตแลนด์เยอะมากลูซี่ว่าใช่เล็กเดินเข้าไปหาลูซี่เธอพยายามสุดความสามารถเพื่อแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ฉันรู้ว่าเธออยากเริ่มต้นใหม่และถ้าที่นี่ไม่ไกลพอสำหรับเธอฉันเข้าใจจริงๆแต่ฉันก็แค่เล็กหยุดเถอะลูซี่พูดบ้างการอยู่คลิปวูดทำให้ฉันเศร้ามานานมากแล้วแต่เมื่อวันฉันออกไปขับรถเล่นและทุกที่ที่ฉันขับผ่านเตือนใจฉันให้นึกถึงเธอเล็กว่าเธอกำลังหมายถึงอะไรลูซี่รีบพูดฉันกำลังพูดว่าฉันตกลงตั้งแต่เธอบอกความหมายของทีดาแทฉันรักเธอเล็กซึ้งยิ้มหวานตอบกลับว่าฉันก็รักเธอ